สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนเพลงฤดูร้อนนะครับเพลงฤดูร้อนมีคอร์ดดังนี้นะฮะคอร์ด A แล้วมาคอร์ด E คอร์ด E ปกติจะจับอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ผมจะไม่เล่นสาย1ก็เลยไม่ต้องจับขี้เกียจจับแค่3สายบนนะครับแล้วดีดแค่ที่เราจับดีแค่3สายบนถ้ามองไม่ชัดวิธีจับคอร์ดนะเซิร์ชหาตารางคอร์ดได้นะครับน่าจะจับเป็นกันทุกคนแล้วเนาะคอร์ดต่อไปนะครับ F sharp minor แล้วกลับมาคอร์ด E จับแบบเมื่อกี้ดีดแค่3สายบนทีนี้เล่นอย่างนี้นะครับคอร์ด A ดีดคอร์ดลงไปแล้วกาวสาย1สาย2สาย1แล้วก็คอร์ด E ดีดแค่3สายบนแล้วกาวสาย2ใช้นิ้วก้อยกดช่องที่5แล้วก็ปล่อยดีดสาย2แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็คอร์ด F sharp minor แล้วก็สาย2นะครับดีด2ทีปังปังแล้วก็คอร์ด E แล้วก็กดช่องที่5แล้วก็เอานิ้วชี้กดสายที่1ที่เราไม่ได้เล่นตอนแรกทันไหมครับอีกรอบนะครับ A เก่า E แล้วก็ F sharp minor สาย2คอร์ด E เล่น2รอบนะครับครั้งที่ใจนะฮะหวังว่าคงจะสนุกกับการเล่นอูคูเลเล่นะครับสวัสดีครับ